ตัวไหมสีเขียวนะถ้าอยู่ด้านล่างแล้วรู้สึกว่าเขาอาจจะทำให้ไปเกี่ยวนะไปเกี่ยวกับตัวไหมสีน้ำตาลเข้มเราก็สามารถกะตำแหน่งที่เราจะปักต่อไปค่ะเป็นจุดๆเนี้ยแล้วเราก็แทงเข็มขึ้นนะเพื่อรอเอาไว้ได้เลยนะค่ะเสร็จแล้วเราแทงเข็มเส้นไหมที่เป็นสีน้ำตาลเข้มลงไปนะคะแล้วเราก็แทงเข็มขึ้นมาตำแหน่งที่เราต้องการจะปักต่อได้เลยพอมาอยู่ด้านบนแล้วเราก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นเนาะก็จะทำให้ไหมไม่พันกัน